ลูกของใครไม่ต้องสืบครับเปิดเจ็ดลูกดาราตัวน้อยสวยเหมือนแม่มากขนาดอยู่ในช่วงวัยเด็กยังฉายแววสวยปิ๊งทอดแบบโคลนนิ่งความสวยของคุณแม่มาเต็มครับชนิดที่ไม่ต้องบอกว่าเป็นลูกใครสำเนาถูกต้องแบบเป๊ะๆจะมีใครกันบ้างนั้นเชิญรับชมได้เลยครับคนที่7น้องริชาลูกสาวคนแรกของคุณแม่แอนอลิชายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววเหมือนกับคุณแม่แอนมากครับเป็นสาวน้อยน่ารักมุ้งมิ้งมีความทะเลนอยู่ในตัวเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเอามากๆครับสวยน่ารักในแบบคุณแม่สายลุยในแบบคุณพ่อแถมยังมีแววด้านการแสดงอีกด้วยครับคนที่6น้องนิรินลูกสาวคนเก่งของคุณแม่หนิงปณิตาสวยน่ารักการแสดงออกไม่รอให้โตไปมากกว่านี้ครับเดินหน้าเข้าสู่วงการตามรอยคุณแม่แถมยังตีบทแตกกระจุยไม่เสียชื่อยี่ห้อลูกสาวอดีตนางร้ายตัวท็อปส่วนเรื่องของหน้าตานั้นไม่ต้องบอกว่าเป็นลูกสาวใครครับเหมือนกับแม่ยังไงอย่างนั้นคนที่5น้องเอวาลีนลูกสาวคนโตของคุณแม่เจนนี่เจนนิเฟอร์บอกได้คำเดียวครับว่าสวยได้แม่มาจริงๆเวลาโพสท่าถ่ายรูปแต่ละครั้งถึงกับต้องขยี้ตารัวๆเลยล่ะครับเพราะหน้าตาของน้องเอวาลีนนั้นละไม้ขายแม่เจนนี่เป็นที่สุดเรียกว่าไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยครับคนที่4น้องไลลาลูกสาวสุดน่ารักของคุณแม่พอลล่าเทเลอร์นอกจากจะสวยน่ารักทอดแบบคุณแม่จนนึกว่าฝาแฝดซะอีกนะครับน้องไลลายังได้รอยยิ้มพิมพ์ใจที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณแม่มาอีกด้วยเรียกว่ายิ้มทีทำเอาโลกทั้งใบสดใสขึ้นมาทันตาชอบทำกิจกรรมน่ารักน่ารักกับคุณแม่เรียกว่าพี่น้องกันใครก็เชื่อครับคนที่3น้องนดาลูกสาวคนโปรดของคุณแม่กบสุวรรณันเป็นลูกไม้ใต้ต้นของแท้ครับสวยเก่งสมกับเป็นทายาทอดีตนางเอกคนดังจะเลื่อนลอยตามคุณแม่มาติดๆครับตบเท้าเข้าสู่วงการบันเทิงโชว์ฝีมือการแสดงที่ต้องบอกได้เลยครับว่าไม่ธรรมดาแถมเรื่องหน้าตาคงไม่ต้องพูดถึงเหมือนแม่กบจนแทบแยกไม่ออกเลยครับคนที่2น้องลียาลูกสาวสุดหวงของคุณแม่ธัญญาธัญญเรศยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักขึ้นทุกวันครับได้ DNA โครงหน้าสไตล์ลูกครึ่งจากคุณแม่ดวงตาหวานหยดย้อยมองเท่าไรก็ไม่มีเบื่อใช้แววตามฉบับคุณแม่แทบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับทั้งความสวยความเก่งความฉลาดและมากความสามารถสุดๆครับคนที่1น้องทาเรียลูกสาวคนสวยของคุณแม่น้ำฝนกุลนัทพอเริ่มโตเป็นสาวแล้วนึกว่าฝาแฝดถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆ เลยครับใช้แววความสวยสดใสตามรอยคุณแม่ไม่มีผิดหน้าเป๊ะคิ้วชัดสวยอินเตอร์ตั้งแต่ยังเด็กมีความเป็นสายฝอผสมผสานกับเอเชียได้อย่างลงตัวแถมยังพูดได้หลายภาษาอีกด้วยนะครับ